สวัสดีค่ะโอ้ยเหมือนขึ้นที่เขาสวัสดีค่ะพอเลยค่ะสาวอุดรท่อนไก่บ้านค่ะพอกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้เดี๋ยวขอแนะนำก่อนวันนี้เรามีสมาชิกใหม่ฮันนี่โชโฮโบ no hobo ชาบูชาบู no I'm really shabu here got like a shabu shabu look he's happy look at Suki come shabu shabu โอ้ยอ่ะแล้วก็ชาบูชาบูค่ะเนมชาบูชาบูน้องอายุ3 เดือนเบลลาสกี้ค่ะ No. อุ้ย no สุกี้เทคอะแกนโอ้ควมกัดจะนองรักตอนนั้นกินนองค่ะมาเมื่อนี้เช้าเดือนยังกิน จะมีปูเจมแกะไห่ค่ะ แล้วก็จะมีขาอีกขาหนึ่งแล้วอันนี้ปลาหมึกโนโอบแล้ว อันนี้เราก็จะเป็นปลาที่แรกวันนี้เฮดซาชิมิกินเฮ็ดไปเฮ็ดมากก็ได้ทานเห็ดก็เลยแบบว่ากินจังสิล่ะแล้วก็มีผักค่ะผักมาเข้าจัดการในน้องว่าไม่น้องอายุ3 เดือนพันยังหนูว่าหนูไปซื้อมาตัวละ3,000ยังอ๋อแค่ยูเธอเหรอแมมน้ำจิ้มสุดยอดสแนปเปอร์ปลาสแนปเปอร์ว่าที่กินกับซาชิมิข่านเห็ดYou wanna open this? Open this, keep it shut. I'll keep it shut. เดี๋ยวได้ถึงจะบอกอ่ะน้องเพิ่งก็ได้เขาเคยเป็นม้าคนเดียวค่ะทานเป็นลูกกับเป็นลูกโทนเนาะมีหนองมากกว่าสิหัวไงทั้งไงหนวดทานดูอบนี่เนี่ยคุณได้มา2 มื้อ3 มื้ออันนี้จะเป็นเนยค่ะเนยต้องผักหัวชาบูสุกี้อ้วนเรียกนักกินน้องมาก
ขาใหญ่มากเงินใหญ่มากกินกับเนยค่ะเนยแบบหวานนี่พังยังไม่ต้องทำนั่นอยู่บนหลวงจะมีรสชาติออกแบบว่าหินเนี่ยจังเลยคือผักกาดหินบานเท่าอะค่ะหนวดหมึกชาบูWhat do you want? What you want, baby?เจมบอกว่ามาอ่ะน้องชาบูอ่ะนอนเป็นหมาพันธุ์ผสมแต่ว่าหนูว่าหนูเขาเจ้าบอกพันธุ์ผิดเขาเจ้าก็เลี้ยงหมาพอแหละแต่ว่าเขาเจ้าบ่แม่นแบบสายพันธุ์เกรดเอค่ะหนูไปซื้อมองเดี๋ยวก็หนูซื้อซูกิมาพอเสร็จแล้วที่เนี่ยเจมบอกว่าหน้าตาแบบนี้นี่จะแม่ขนาดละที่รับได้เพราะว่าตอนซื้อซูกิมาแต่คนอยู่ฟู่เลยแต่ฮักแบบเจมก็บ่มักหรอกแต่หมายถึงว่าหน้าก็ฮักนะว่าซูกิง่ามแสนนวลนี้นะแต่ว่าชาบูเนี่ยหรือว่าชาบูง่ามสุดละมึงก็เลยเลือกมาสายพันธุ์เดียวเขาบอกว่าแม่พันธุ์เดียวเขาซูกิว่าสั่งแต่ว่าหน้าตาเขาเป็นพันธุ์ผสม3 สายพันธุ์เจมบอกว่าหน้าตาแบบนี้ก็มีแต่แม่ผู้เดียวแล้วที่ฮักกูจะในความเป็นแมนวะค่ะลูกสินาตาแบบใดในความเป็นแม่สัญชาตญาณเข้าก็ต้องฮักลูกเข้าเป็นเรื่องกับฮักด้วยกันก่อนซื้อซูกิมากเลยอ่ะบอกนี่ว่าเจ้าอยากได้เจ้าต้องเลี้ยงเองเด้อโอเคไม่มีปัญหาจากนั้นมานั่งอยู่แล้วคือเราทำความสะอาดหนูไปเห็นเจ้าเสือไม่เจอนั่งเห็นข้ามบอกว่าหนูจะเป็นคนเบิ่งมาแซมเป็นคนอยากใจเจ้าบ่เห็นชาบูWhich one? ซอยให้นั่งมือนั่งเป็นหรอเนี่ย
หนูไปเสียเงินซื้อหมาแพงเนี่ยเพราะว่าหนูคิดว่าเขาอะมันไก่อยู่ความคือบอกว่าเขาไงอะเขาเป็นยังไงล่ะคล้ายๆจะแบบว่าแบบนิสัยอะค่ะ ถึงบางครั้งหมาพันธุ์ดีๆอะแม่นปะพันธุ์ไม่แพงอะหนูบ่อยากเสียเงินเสือหนูว่าถึงพันธุ์ธรรมดาสุขภาพแข็งแรงเขาเลี้ยงไปเขาก็หักเขาเองหนูก็เลยบ่ซื้อแพงพันแพงเนื้อปูไอ้เจ็มยังเกลือจะบ้ววิ่งอิ่มน้องนอนอยู่แต่ข้าวงบโอเคค่ะสาวดอนไปละเจอกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณร้านทุกผู้ทุกคนที่เก่าค่ะที่ให้กำลังใจหนูเด้อเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย